การจัดการเวลาเป็นทักษะที่สำคัญมากในทุกวันที่ทุกอย่างต้องเร่งรีบไปซะหมดการจัดการเวลาจึงไม่ใช่แค่เรื่องหรูหราแต่เป็นสิ่งจำเป็นมากๆสำหรับคนส่วนใหญ่เพราะเมื่อคุณจัดการเวลาได้ดีชีวิตคุณก็จะสะดวกมากขึ้นมีความเครียดลดลงและเป้าหมายต่างๆก็จะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นแต่หลายคนยังทำผิดพลาดในการจัดการเวลาอยู่ทำให้ผลลัพธ์เรื่องต่างๆไม่ตรงกับสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ข่าวดีคือมีวิธีง่ายๆที่จะช่วยคุณจัดการเวลาได้ดีขึ้นและควบคุมชีวิตของคุณให้ได้ผลตามที่หวังเอาไว้และถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตเหมือนกับวิ่งอยู่บนวงล้อหนูที่ไม่มีที่สิ้นสุดและถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ว่าทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จและติดอยู่กับความเครียดตลอดเวลาถ้าคุณอยากควบคุมเวลาและเปลี่ยนชีวิตของคุณเตรียมตัวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้เพราะพอดแคสต์นิววีรชัยในวันนี้ผมจะมาบอกถึง6ข้อผิดพลาดที่พบได้บ่อยๆในการจัดการเวลาที่ทำให้ผลลัพธ์ของสิ่งต่างๆในชีวิตมักมีผลออกมาไม่ตรงกับที่หวังเอาไว้แล้ววันนี้เรามาฟังวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไปด้วยกันนะครับข้อผิดพลาดที่1คือการผัดวันประกันพรุ่งการผัดวันประกันพรุ่งเป็นการเสียเวลาในชีวิตอย่างมากมันจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังวิตกกังวลเพราะไม่ได้ทำอะไรตามเวลาที่ตั้งเอาไว้วงจรชีวิตที่เป็นลบนี้ทำให้คุณทำงานได้ช้าลงและมักจมจ่อมอยู่กับอดีตและความเครียดมีผู้รู้กล่าวไว้ว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเอาชนะการผลัดวันประกันพรุ่งยิ่งคุณรอนานเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้การบรรลุเป้าหมายเป็นเรื่องยากมากขึ้นเท่านั้นความจริงคือบางครั้งเราก็อยากผัดงานออกไปบ้างหรือหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ท้าทายต่างๆแต่การหลีกเลี่ยงเหล่านี้จะสร้างวงจรของความเครียดความวิตกกังวลและความเสียใจยิ่งคุณผัดวันประกันพรุ่งมากขึ้นก็ยิ่งทำให้การเริ่มต้นลงมือทำเป็นเรื่องยากมากขึ้นด้วยเช่นกันกองงานที่รอทำก็จะยิ่งสูงขึ้นความกลัวที่จะล้มเหลวก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นและความเชื่อมั่นในตัวเองก็จะลดน้อยลงทุกวันที่ผ่านไปช่องว่างระหว่างเป้าหมายกับความเป็นจริงของคุณก็จะขยายกว้างขึ้นทำให้ความสำเร็จดูเหมือนห่างไกลออกไปอีกการผัดวันประกันพรุ่งเป็นสิ่งที่แฝงตัวอยู่ในรูปแบบต่างๆของความสบายความขี้เกียจหรือแม้กระทั่งการเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบซึ่งแท้ที่จริงแล้วมันคือความกลัวรูปแบบหนึ่งเรามักจะกลัวที่จะล้มเหลวกลัวที่จะดีไม่พอหรือทำผลงานออกมาไม่ตรงกับความคาดหวังของตัวเองผมเห็นด้วยกับโทนี่โรบบินที่เคยได้พูดไว้ว่าการมีความรู้อย่างเดียวไม่พอคุณต้องลงมือทำด้วยฉะนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณก็ต้องลงมือทำและหยุดหาข้ออ้างอย่ารอจนกว่ามีเวลาที่สมบูรณ์แบบแต่เริ่มก้าวไปข้างหน้าสู่เป้าหมายของคุณตั้งแต่วันนี้ได้เลยและแม้ว่าคุณจะทำผิดพลาดในระหว่างทางบ้างคุณก็ยังจะได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นและเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้นเพื่อหลุดพ้นจากการผัดวันประกันพรุ่งคุณต้องสร้างชุดความคิดที่มีความกล้าหาญมีความมุ่งมั่นและมีความเชื่อมั่นในตัวเองพยายามรับรู้ถึงความกลัวของคุณแต่อย่าให้มันควบคุมคุณใช้พลังของคุณเพื่อก้าวเล็กๆออกไปอย่างต่อเนื่องไปสู่เป้าหมายของคุณและพยายามฉลองความก้าวหน้าบ้างไม่ว่ามันจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามและใช้มันเป็นแรงจูงใจให้คุณทำสิ่งต่างๆเพื่อความสำเร็จของคุณต่อไปมาถึงข้อผิดพลาดที่2นะครับคือการไม่จัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆข้อผิดพลาดของคนทั่วไปหนึ่งข้อก็คือการไม่สามารถระบุว่าสิ่งใดหรืออะไรสำคัญที่สุดคุณอาจทราบดีว่าถ้าไม่รู้ว่าสิ่งไหนมีความสำคัญที่สุดคุณก็จะมีงานมากมายแต่ไม่รู้ว่างานไหนควรทำก่อนหรือทำหลังลองนึกภาพดูนะครับว่าสิ่งนี้นำไปสู่ความหงุดหงิดและความรู้สึกท่วมท้นไปด้วยงานที่ไม่รู้ว่าจะจัดการได้อย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้ลองใช้ระบบในการจัดลำดับความสำคัญเช่นตารางไอเซนฮาวเออร์หรือคือรายการสิ่งที่ต้องทำง่ายๆถ้าคุณยังไม่ทราบว่าตารางไอเซนฮาวเออร์คืออะไรวันนี้ผมจะขอแนะนำเบื้องต้นกันนะครับตารางไอเซนฮาวเออร์หรือที่รู้จักกันว่าตารางลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนเป็นเครื่องมือจัดการเวลาที่ออกแบบมาเพื่อจัดลำดับความสำคัญของงานต่างๆความเร่งด่วนและความสำคัญของงานสามารถแบ่งออกได้เป็น4ส่วนดังนี้ครับสำคัญและเร่งด่วนคืองานที่ต้องดูแลและจัดการในทันทีมักเป็นงานในขั้นวิกฤตหรือมีเส้นตายต้องทำในทันทีสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนคืองานที่ช่วยสนับสนุนเป้าหมายในระยะยาวเช่นการวางแผนกลยุทธ์และการพัฒนาทักษะเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญคืองานที่ต้องการการกระทำในทันทีแต่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายหลักมักจะเป็นงานที่แทรกเข้ามาและสุดท้ายไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ
เป็นงานที่ให้คุณค่าน้อยควรจะลดหรือขจัดออกไปให้ได้มากที่สุดเช่นกิจกรรมที่เสียเวลาต่างๆไม่ว่าคุณจะใช้ระบบไหนก็ตามพยายามจำไว้ว่าต้องโฟกัสไปที่งานที่มีความสำคัญสูงก่อนเสมอเพราะจะช่วยลดความเครียดทางอารมณ์และทำให้งานได้ผลลัพธ์โดยรวมที่มากขึ้น ข้อผิดพลาดที่3คือการทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันการทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนั้นจริงๆแล้วมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่การพยายามทำสิ่งต่างๆในเวลาเดียวกันอาจจะดูเหมือนว่าช่วยให้งานเสร็จเร็วขึ้นแต่จริงๆแล้วมันคือความผิดพลาดแบบหนึ่งเพราะการทำหลายอย่างพร้อมกันทำให้คุณภาพของงานโดยรวมลดลงและมักจะใช้เวลานานขึ้นในการทำแต่ละงานสิ่งนี้อาจจะนำไปสู่ความเบื่อหน่ายและความรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีพอตัวอย่างเช่น การพยายามทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เช่นอ่านหนังสือ ฟังเพลง ดูคลิปวิดีโอ ทำให้คุณเรียนรู้จากหนังสือได้ยากขึ้น การโฟกัสไปที่หนังสือเพียงอย่างเดียวนั้น คุณจะเข้าใจมันได้ดีกว่า ผมเคยพูดเรื่องหนึ่งในพอดแคสต์ตอนก่อนหน้าอยู่หลายครั้งว่าการที่แทนที่จะพยายามทำทุกอย่างพร้อมๆกันให้โฟกัสไปที่สิ่งเดียวกันในแต่ละครั้งจะดีกว่า การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นและรู้สึกดีกับการทำงานให้เสร็จอย่างดีที่สุด ข้อผิดพลาดที่4คือการไม่กล้าบอกว่าไม่ในโลกที่เต็มไปด้วยความยุ่งยากวุ่นวายแบบนี้หลายคนมักตอบตกลงหรือตอบว่าใช่กับทุกอย่างเพราะคิดว่ามันแสดงว่าเราเก่งหรือเรามีดีมากพอแต่คุณเคยสังเกตไหมครับว่าสิ่งนี้มักทำให้เรามีตารางงานที่แน่นเอียดและรู้สึกเหนื่อยหน่ายอยู่บ่อยครั้งคุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการกำหนดขีดจำกัดหรือขอบเขตที่เหมาะสมนั้นสำคัญมากกว่าขณะที่ทุกคนฟังข้อความในพอดแคสต์นี้ คุณจะเริ่มเห็นว่าการเรียนรู้ที่จะพูดว่าไม่เมื่อจำเป็นและใส่ใจดูแลตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการมีขอบเขตที่ชัดเจนและเหมาะสมจะช่วยให้คุณใช้เวลาของคุณไปกับสิ่งที่คุณสนใจจริงๆและลดความเครียดทางอารมณ์จากการทำอะไรมากจนเกินไปการบอกหรือการตอบว่าไม่เพียงแต่หมายถึงเป็นการปฏิเสธคำขอจากคนอื่นแต่ยังรวมถึงการปฏิเสธสิ่งรบกวนต่างๆมันคือการบอกว่าไม่กับตัวเองเมื่อคุณอยากดู Netflixแต่คุณรู้ว่าคุณควรทำงานที่ได้รับมอบหมายมาให้เสร็จก่อน มันคือการบอกว่าไม่กับการเลื่อนโซเชียลมีเดียโดยไร้จุดหมาย เมื่อคุณรู้ว่าคุณเขียนบทความต่อไปแล้ว เริ่มต้นบอกว่าไม่กับสิ่งที่ไม่จำเป็นจะทำให้คุณมีเวลาบอกใช่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับชีวิตของคุณครับ ข้อผิดพลาดที่5คือการไม่มีแผนการโทนี่โรบบินเคยพูดไว้ว่าการตั้งเป้าหมายที่ดีต้องตามด้วยการพัฒนาแผนงานที่เหมาะสมและการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้บรรลุถึงความสำเร็จที่ตั้งใจไว้คุณก็รู้ดีว่าการไม่มีแบบแผนนั้นเหมือนกับการเชื้อเชิญความล้มเหลวเข้ามาในชีวิตคุณฉลาดพอที่จะรู้ว่าการไม่มีแผนการที่ดีพอเป็นข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของการจัดการเวลาเมื่อคุณไม่รู้ว่าต้องทำอะไรหรือทำเมื่อไหร่คุณมักจะเสียเวลาและรู้สึกท่วมท้นไปด้วยงานเหล่านั้นคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้าไม่มีแผนรองรับสำหรับแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์คุณมักจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามาแทรกในแต่ละวันแทนที่จะจัดการเวลาของคุณเองตามแผนการที่วางเอาไว้แต่แรกคุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งนี้ทำให้คุณหลงทางเสียเวลาและเหมือนว่าตัวเองตามหลังสิ่งที่ตั้งใจไว้อยู่เสมอและเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้จงพยายามวางแผนสำหรับสิ่งต่างๆในชีวิตใช้เวลาสักครู่ในตอนเริ่มต้นของวันหรือสัปดาห์เพื่องานต่างๆและเป้าหมายของคุณพยายามสร้างรายการสิ่งที่ต้องทำของคุณในแต่ละรอบเวลาให้ชัดเจนแบ่งงานออกเป็นขั้นตอนที่เล็กๆเพื่อจะได้จัดการได้ง่ายขึ้นการจัดการตารางเวลาของคุณและพยายามทำตามตารางนั้นให้ได้มากที่สุดการทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ยังทำให้คุณรู้สึกควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้และลดความเครียดทางอารมณ์ลงได้จริงด้วยครับข้อผิดพลาดที่6คือการไม่หยุดพักเลยทุกคนรู้ดีว่าการหยุดพักผ่อนตลอดวันเพื่อพักผ่อนและชาร์จพลังนั้นสำคัญแต่มีไม่กี่คนที่หยุดพักจริงๆคนที่คิดอย่างลึกซึ้งอย่างคุณคงรู้ดีว่าเมื่อไม่หยุดพักเรามักทำผิดพลาดและรู้สึกเครียดได้ง่ายแต่คุณสังเกตเห็นหรือไม่ครับว่าในการแข่งขันเพื่อเป็นผู้นำนั้นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งคือการดูแลตัวเองและมักเป็นสิ่งที่ถูกลืมไปอยู่เสมอขณะที่คุณฟังพอดแคสต์นี้อยู่คุณจะเห็นว่าการไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อความเป็นผู้นำอาจจะมีผลกระทบทางอารมณ์ที่รุนแรงการเหนื่อยหน่ายอ่อนล้าและความรู้สึกว่างเปล่าเป็นผลที่เกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆ
คุณเริ่มเห็นหรือยังว่าการดูแลตัวเองเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ควรละเลยในกิจวัตรประจำวันของคุณไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือแค่หยุดพักจริงๆการใช้เวลากับตัวเองช่วยเพิ่มพลังและปรับปรุงประสิทธิภาพโดยรวมของคุณและช่วยหยุดวงจรของความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้วิธีง่ายๆที่ผมใช้เพื่อหยุดพักบ่อยๆก็คือการลุกขึ้นและเดินไปรอบๆในสถานที่ที่พอจะเดินได้สิ่งนี้ช่วยเพิ่มพลังให้กับผมอาจจะเดินเล่นสั้นๆข้างนอกซึ่งช่วยให้สมองสดชื่นขึ้นและฟื้นฟูจิตใจที่อ่อนล้าได้และผมมักจะตัดสินใจทำสิ่งที่ผมชอบด้วยเพราะมันทำให้ผมผ่อนคลายและลดความเครียดได้ครับมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับที่เป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยๆคือการขาดความยืดหยุ่นโทนี่โรบบินเคยกล่าวถึงความสำคัญของความยืดหยุ่นไว้ว่าจงอย่ายึดมั่นกับการตัดสินใจของคุณแต่ให้ความยืดหยุ่นกับวิธีการหลายคนคิดว่าคุณต้องทำตามแผนการต่างๆที่ถูกวางไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ซึ่งมีเหตุผลบางอย่างในความเชื่อนั้นแต่คนที่พึ่งแผนเดียวกันเสมอมักผิดหวังเพราะพวกเขาไม่เห็นปัจจัยสำคัญอีกอย่างนั่นคือชีวิตมักมีเรื่องที่ไม่เป็นไปตามแผนเกิดขึ้นมาได้เสมอคุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมการมีความยืดหยุ่นและปรับตารางงานตามปัจจัยเหล่านั้นถึงมีความจำเป็นและสำคัญเวลาผมจัดตารางงานผมมักจะสร้างสล็อตเวลาสำรองในตารางเสมอสิ่งนี้ช่วยให้ผมมีพื้นที่ในการปรับเปลี่ยนเพราะหากสิ่งต่างๆใช้เวลานานกว่าที่คาดไว้ผมยังเหลือกรอบเวลาหลวมๆไว้ให้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้และที่สำคัญที่สุดผมไม่กลัวที่จะบอกว่าไม่และผมเชื่อว่ามันโอเคที่จะปฏิเสธคำขอเพิ่มเติมถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยล้าและต้องการพักผ่อนแล้วเรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับการจัดการเวลาที่ดีไม่ใช่แค่การทำเครื่องหมายถูกในรายการที่เราต้องทำเท่านั้นแต่มันเกี่ยวกับการควบคุมชีวิตของคุณและลดผลกระทบทางอารมณ์จากความเครียดและความรู้สึกท่วมท้นที่มาจากงานตลอดเวลาโดยการแก้ไขข้อผิดพลาดในการจัดการเวลาที่พบบ่อยเหล่านี้คุณสามารถหลุดพ้นจากวงจรของความไม่มีประสิทธิภาพและเรียกเวลาของคุณกลับมาสำหรับทำกิจกรรมที่คุณให้ความสำคัญจริงๆขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเราไปในวันนี้หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเราขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับและอย่าลืมกดติดตาม YouTube นิววิดาชัยเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ขอให้เพื่อนๆมีวันที่ดีและสดใสและเต็มไปด้วยพลังแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสวัสดีครับ